โมดูลที่ 3เราจะมาดูเรื่อง Electrical Hazard กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัว Electrical Hazard นะครับหลักๆนะครับก็จะประกอบไปด้วย3อย่างนะครับก็คือในเรื่องของ Electric Shock นะครับ Arc Flash นะครับแล้วก็เรื่องของ Ignition and Explosion นะครับเดี๋ยวเราดูตัวแรกกันก่อนนะครับก็คือในเรื่องของ Electric Shock Hazard นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับก็อยากจะให้ดูคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นของทางการไฟฟ้าเขาทำขึ้นมานะครับลองดูกันครับระวังอย่ามองข้ามความปลอดภัยมิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้มองข้ามอะไรไปดูกันนี่ไงเล่นเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาตากฝนมันก็ช็อตนะดิฝนมาแล้วเก็บเข้าบ้านเถอะปรารถนาดีจากการไฟฟ้านครหลวงจากในคลิปนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งนะครับออกไปกินข้าวนอกบ้านนะครับแล้วก็มีการเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยออกไปใช้บริเวณนอกบ้านนะครับทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เขานำออกไปใช้นะครับมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝนนะครับพอเกิดฝนตกขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาทั้งสองโดนไฟดูดนะครับผมแล้ว Electric Shock เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็คือ Electric Shock เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อร่างกายเรานะครับเข้าไปเป็นตัวนำนะครับหรือว่าเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้านะครับพอร่างกายเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้มีกระแสเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวเรานะครับเราก็เลยเกิดโดนไฟดูดนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยก็มักจะมีจุดสัมผัสนะครับอย่างต่ำเนี่ยนะครับ2จุดนะครับก็อาจจะเป็นมือซ้ายมือขวานะครับหรือว่ามือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ขาเราเนี่ยต่ออยู่กับพื้นนะครับก็คือต่ออยู่กับดินนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวงจรก็เลยทำให้มีกระแสไหลผ่านตัวเรานะครับทีนี้เนี่ยเราจะป้องกันได้ยังไงนะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็คือพยายามไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนะครับก็คือพยายามอย่าไปจับส่วนที่มันมีไฟอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่มีคนโดนไฟดูดอยู่นะครับเวลาเราจะเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับเราก็อย่าเข้าไปจับโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปช่วยเขาเนี่ยแล้วเราไปจับโดยตรงเนี่ยก็อาจจะทำให้เราโดนดูดไปด้วยนะครับผมแล้วก็พยายามรักษาระยะนะครับของตัวเรานะครับกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันมีไฟอยู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปสัมผัสโดนบังเอิญนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับก็คือลดปริมาณกระแสนะครับที่ไหลผ่านร่างกายนะครับถามว่าทำยังไงได้บ้างนะครับในกรณีนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเคสที่เราบอกว่าเราจะเข้าไปช่วยคนที่โดนไฟดูดนะครับผมเราก็อาจจะต้องใส่อุปกรณ์นะครับที่เป็นฉนวนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยคนถูกไฟดูดนะครับซึ่งไอการที่เราใส่อุปกรณ์ที่มันเป็นฉนวนนะครับมันก็อาจจะมีไฟฟ้าบางส่วนเนี่ยที่ไหลผ่านร่างกายตัวเรานะครับแต่ว่ามันอาจจะมีปริมาณที่มันน้อยมากนะครับจนอาจจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับรวมถึงเราอาจจะใส่พวกรองเท้าหรือถุงมือฉนวนนะครับผมเวลาที่เกิดเราต้องเข้าไปทำงานในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันยังมีไฟอยู่นะครับแล้วก็เราไม่สามารถดับไฟได้นะครับก็อาจจะต้องใส่พวกอุปกรณ์ที่มันเป็นฉนวนนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้ไฟฟ้าไหลผ่านตัวเรานะครับและให้อันตรายนะครับทีนี้เนี่ยวิธีนะครับที่เราจะโดนไฟดูดนะครับหลักๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกนะครับเขาเรียกว่า direct contact นะครับก็คือไปสัมผัสโดยตรงนะครับก็คือไปสัมผัสโดยตรงกับส่วนที่มันมีไฟอยู่นะครับอย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็นตัวบัสบาร์นะครับที่มีการจ่ายไฟฟ้าอยู่นะครับและมือเราเนี่ยไปสัมผัสโดนนะครับซึ่งกรณีแรกนะครับก็คือว่ามือเราเนี่ยไปสัมผัสโดนนะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยอยู่บนพื้นดินนะครับแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ใส่รองเท้าที่มันมีฉนวนนะครับมันก็เลยทำให้กระแสเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวนำนะครับผ่านมือเรานะครับที่ไปสัมผัสโดนตัวนำนั้นนะครับแล้วก็ไหลลงมาสู่เท้าเรานะครับแล้วก็วนกลับมานะครับที่สายดินนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับครบวงจรตามนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าในกรณีนะครับที่เราบอกว่าเราอาจจะใส่รองเท้า
ที่เป็นฉนวนนะครับหรือว่าอาจจะยืนอยู่บนอุปกรณ์ที่มันเป็นฉนวนนะครับอย่างในรูปเนี่ยก็คือไอตัวสีขาวๆนะครับทีนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะจับโดนข้างหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วโดนไฟดูดเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับก็คือจับจากข้างซ้ายหรือข้างขวาข้างใดข้างหนึ่งนะครับพอเราจับแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากกระแสเนี่ยมันไหลไม่ครบวงจรนะครับเพราะว่ามันมีฉนวนตัวนี้ขั้นอยู่นะครับก็ไม่โดนไฟดูดแต่เราก็มีโอกาสที่จะโดนไฟดูดจากการที่มืออีกข้างหนึ่งของเรานะครับไปสัมผัสเข้ากับตัวนำนะครับอีกเฟสหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้กระแสไหลผ่านมือเราทั้งสองข้างนะครับครบวงจรนะครับอาจจะไปจับระหว่างลายกับลายนะครับหรือว่าอาจจะจับระหว่างตัวลายกับนิวตันนะครับก็สามารถทำให้ครบวงจรได้เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เราโดนไฟดูดนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกว่า indirect contact นะครับ indirect contact เนี่ยนะครับก็คือเราไม่ได้ไปสัมผัสกับส่วนที่มันเป็นตัวนำนะครับแต่ว่าเราดันไปสัมผัสกับบริเวณที่มันเป็นโครงของอุปกรณ์นะครับแล้วดันมีไฟรั่วอยู่นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเกิดไฟรั่วนะครับก็คือดูจากเส้นสีแดงๆนี้นะครับก็คือมีไฟรั่วแล้วเราก็บังเอิญไปสัมผัสโดนโครงของอุปกรณ์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเคสเดิมนะครับก็คือว่าเราไม่ได้ใส่รองเท้าที่มันเป็นฉนวนนะครับมันก็เลยทำให้กระแสไฟฟ้านะครับไหลผ่านตัวเฟสตัวนี้มานะครับแล้วก็วิ่งลงมานะครับผ่านตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็ลงมาที่โครงนะครับจากโครงเนี่ยนะครับก็เข้ามาที่มือเรานะครับแล้วก็ลงไปที่เท้าเรานะครับแล้วก็ไปครบวงจรที่สายดินนะครับก็เลยทำให้เราโดนไฟดูดนะครับหรือถ้าเกิดในกรณีที่เรายืนอยู่บนฉนวนนะครับหรือว่าใส่รองเท้าที่เป็นฉนวนนะครับแล้วเกิดเราบังเอิญนะครับไปสัมผัสอุปกรณ์ที่มีไฟรั่วนะครับ2อุปกรณ์ในจังหวะเดียวกันนะครับแล้วก็ทั้ง2อุปกรณ์เนี่ยอาจจะไฟรั่วคนละเฟสนะครับมันก็สามารถทำให้เกิดการครบวงจรได้นะครับก็คือทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของวงจรไฟฟ้านะครับก็เลยทำให้มีกระแสเนี่ยไหลผ่านตัวเรานะครับก็ทำให้เราโดนไฟดูดนะครับทีนี้นะครับก็ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้เราโดนตัวไฟดูดนะครับอย่างแรกนะครับก็คือว่าเราจะสามารถป้องกันโดนไฟดูดได้ก็คือไอตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับที่ใช้งานนะครับก็คือก็ต้องมีgood insulation นะครับหรือว่ามันมีความเป็นฉนวนที่ดีนะครับก็คือว่าเราก็จะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าค่าความเป็นฉนวนของอุปกรณ์เนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือว่าต้องมีการต่ออุปกรณ์ลงกราวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่เกิดไฟรั่วนะครับมันจะได้ลงกราวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยนะครับจะได้ดีเทคเจอแล้วก็ทำการตัดวงจรออกไปนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือตะกี้เล่าไปแล้วก็คือก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันที่ดีด้วยนะครับก็คือถึงแม้เรามีสายกาวที่ดีนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ป้องกันนะครับหรือไอตัว Circuit Breaker เนี่ยนะครับถ้ามันไม่อยู่ในสภาพดีนะครับเวลาที่มันเกิดไฟรั่วนะครับแล้วก็ไหลลงกราวเนี่ยแทนที่ปกติเนี่ยมันจะต้องตัดออกไปนะครับเพื่อที่จะเปิดวงจรนะครับแล้วเวลาคนมาจับเนี่ยจะได้ไม่มีไฟนะครับมันก็จะไม่ทำการเปิดวงจรนะครับแล้วกระแสเนี่ยไฟรั่วนะครับมันก็ยังค้างอยู่ที่ตัวโครงของอุปกรณ์นะครับพอจังหวะที่คนเนี่ยมาจับโดยบังเอิญเข้าไปนะครับก็จะทำให้คนคนนี้นะครับโดนไฟดูดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับก็คือว่าเราก็จะต้องมี procedure การทำงานที่ดีนะครับก็คือว่าเวลาเราเข้าไปทำงานกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเราก็ต้องมี procedure ในการตัดไฟนะครับเพื่อที่จะ ensure ว่าเวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยนะครับไม่มีไฟที่ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการทำ maintenance นะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลมันอย่างดีนะครับพอใช้งานไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ไอ้ฉนวนเนี่ยที่เราบอกว่าดีเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสื่อมสภาพลงนะครับก็อาจจะทำให้ไอ้ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถลีกลงโครงได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการทำ maintenance ที่ดีนะครับก็จะทำให้ไอ้ค่าความเป็นฉนวนของอุปกรณ์เนี่ยยังคงค่าอยู่ในสภาพดีนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็คือว่าเราก็ต้องมี safety awareness นะครับก็คือว่าเวลาเราเข้าไปทำงานกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็ต้องพึง
ระวังไว้นะครับก็คือรู้ไว้ในใจว่าอันนี้นะครับอาจจะมีโอกาสที่มันมีไฟได้นะครับแล้วก็เราก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าจังหวะโชคไม่ดีขึ้นมานะครับเกิดไฟรั่วนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่เราคิดว่าเราprotection ต่างๆที่เราป้องกันไว้เนี่ยมันไม่ทำงานตามที่เราคาดนะครับเราก็ควรจะต้องใส่อุปกรณ์ PPE ในการทำงานด้วยนะครับเพื่อที่จะมั่นใจว่าเวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยนะครับเกิดความปลอดภัยในการทำงานอย่างเคสนี้นะครับเราก็จะยกตัวอย่างว่าเราก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็คือไอตัวเตาไฟฟ้าเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะมีการรั่วลงโครงนะครับโดยเราสมมุติว่าไอตัวค่าความต้านทานเนี่ยนะครับอยู่ที่ 10,000 โอห์มนะครับเราก็ไปคำนวณหากระแสนะครับที่มันจะรั่วลงมานะครับก็คือเรากระแสนะครับ I ก็เท่ากับ V ส่วน R นะครับก็คือ220โวลต์หารด้วย 10,000 โอห์มนะครับก็คือมันก็จะมีกระแสนะครับอยู่ที่22มิลลิแอมป์ทีนี้เราถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราโดนไฟรั่วเนี่ยที่22มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับเราปลอดภัยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคำตอบนะครับมันก็จะอยู่ในส่วนถัดไปนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปัจจัยหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราโดนไฟดูดนะครับก็คือในเรื่องของฉนวนนะครับซึ่งเรื่องของฉนวนเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัว Terminal Box นะครับมันก็จะมีฉนวนของมันนะครับหรือว่าพวกเทปพันสายไฟนะครับอันนี้มันก็เป็นฉนวนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหรือว่าตัวสายไฟ Overhead Line นะครับอันนี้มันก็จะมีฉนวนของมันนะครับก็อาจจะมีตัวลูกถ้วยนะครับเพื่อไม่ให้ไอตัวนำเนี่ยนะครับต่อลงครบวงจรถึงดินนะครับหรือสายไฟที่เราใช้ตามบ้านนะครับโดยปกติเนี่ยไอสายแต่ละเส้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีฉนวนของมันแล้วก็ทองแดงก็จะอยู่ข้างในนะครับก็ทำให้เราไม่โดนไฟดูดนะครับหรืออย่างตัวเคสของไอตัวฐานของหลอดไฟนะครับไอตัวเนี้ยฐานโดยปกติเนี่ยก็มักจะเป็นพลาสติกนะครับก็จะมีคุณสมบัติความเป็นฉนวนนะครับก็ทำให้เราไม่โดนไฟดูดนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหม้อแปลงนะครับก็จะเป็นฉนวนเหมือนกันนะครับก็คือข้างในเนี่ยมันก็จะมีการเติมน้ำมันนะครับที่เป็นฉนวนนะครับแล้วก็จะมีพวกลูกถ้วยนะครับที่มันเป็นฉนวนเหมือนกันนะครับก็คือเวลาเราไปสัมผัสโดนตัวถังหม้อแปลงนะครับเราก็จะไม่โดนไฟดูดนะครับซึ่งไอตัวฉนวนนี่นะครับสิ่งที่ทำให้ฉนวนเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับก็คือไอพวกศัตรูทั้งหลายนะครับก็อาทิเช่นนะครับฝุ่นทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ฉนวนเนี่ยเข้าไปมีฉนวนไม่ดีนะครับหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับไปติดตั้งในบริเวณที่มันมีความชื้นนะครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ค่าความเป็นฉนวนเนี่ยแย่นะครับถัดมานะครับปัจจัยที่ทำให้ฉนวนเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับก็คือเรื่องของความร้อนนะครับแล้วก็ UV นะครับก็จะทำให้ฉนวนนะครับเสื่อมสภาพแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของไอ้พวกสัตว์ตัวเล็กๆนะครับพวกแมลงนะครับที่เข้าไปในตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็จะทำให้ฉนวนเนี่ยไม่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะทำให้ฉนวนเนี่ยความเป็นฉนวนไม่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของขาดการซ่อมบำรุงนะครับมันก็จะทำให้ฉนวนเนี่ยเสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับทีนี้ลองมาดูเคสนี้นะครับว่าเอ๊ะทีนี้เนี่ยเราบอกว่าถ้าเราเอามือไปจับที่สายไฟเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะโดนไฟดูดได้ใช่ไหมครับทีนี้แล้วทำไมโดยปกติเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีนกเนี่ยนะครับอยู่บนสายไฟฟ้าทำไมนกเหล่านี้เนี่ยไม่โดนไฟดูดนะครับก็ถ้าจะมาวาดรูปให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือวาดเป็นวงจรนะครับก็จะเห็นว่าโดยปกติเนี่ยนะครับนกเนี่ยที่ไปเกาะอยู่บนสายไฟนะครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะไปเกาะขาทั้งสองข้างเนี่ยก็จะไปเกาะอยู่บนสายไฟซึ่งสายไฟนั้นนะครับเป็นเส้นเดียวกันแล้วก็มีความต่างศักย์ที่เท่ากันนะครับมันก็เลยทำให้ไอกระแสเนี่ยที่ไหลผ่านตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ไหลผ่านตามปกติแต่ว่าตัวนกเนี่ยเนื่องจากขาทั้งสองข้างของนกนะครับไม่ได้มีความต่างศักย์นะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีกระแสเนี่ยไหลผ่านตัวนกนะครับก็คือ v คอมตัวนกเนี่ยเท่ากับ0นะครับถึงแม้ว่านกจะมีความต้านทานมันก็เลยทำให้ไม่มีกระแสไหลผ่านตัวมันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกเคสหนึ่งนะ